สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่นี่สถานีโทรทัศน์สีกองทพบกช่อง 7ทำการแพร่ภาพออกอากาศส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมจากกรุงเทพมหานครไปยังสถานีเครือข่ายทั่วทุกภูมิภาคของประเทศพร้อมกันนะคะสำหรับรายการที่น่าสนใจในภาคค่ำวันนี้หลังจากแจ้งรายการแล้วขอเชิญชมข่าวจบข่าวแล้วชมการ์ตูนชุดกระต่ายเจ้าเล่ห์ละครโทรทัศน์ชุดพลับพลึงสีชมพูและรายการภาพยนตร์ไทยที่รักเสนอเรื่องไอ้หนุ่มรถไถซึ่งเสนอเป็นรายการสุดท้ายในคืนวันนี้นะคะสำหรับในช่วงนี้ขอเชิญชมข่าวที่น่าสนใจได้แล้วค่ะ